สวัสดีครับผมอุ๋ยครับพอดีผมไปดูคลิปหนึ่งครับเป็นเหมือนคลิปถ่ายทอดย้อนหลังแล้วกันครับของงานหนึ่งเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับถ้าจะไม่ผิดจะชื่อว่าเป็น Math at Sundawn นะประมาณนี้ครับแล้วเขาพูดคุยเกี่ยวกับคณิตศาสตร์กันหมดเลยครับแล้วผมก็แบบฟังแล้วมันเหมือนไปกระตุ้นต่อมคณิตศาสตร์ที่มีอยู่ในตัวครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะมาพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคณิตศาสตร์บ้างนะประมาณนี้ครับ ซึ่งเอาจริงผมมีแอบเคยเขียนบทความอะไรต่างๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์บ้างอยู่ครับก็เลยคิดว่าอาจจะลองเอาบทความเหล่านั้นเนี่ยมาลองเล่าให้ฟังก็น่าจะดีเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างนี้ครับความน่าทึ่งอย่างหนึ่งของแต่ละสปีกเกอร์ในงานเนี่ยครับคือเขาสรรหาคำมาได้ให้มันไม่ดูซับซ้อนมากนักครับแล้วเท่ายังไงดีครับคือตอนที่ผมฟังอ่ะมันกลายเป็นว่าผมก็ลองพยายามเดาดูว่าเออ แต่ละคนเนี่ยจะพูดออกมาในลักษณะไหนครับซึ่งบางทีเขาก็พูดออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งที่เวอร์ชันนั้นมันง่ายกว่านี่หว่าแบบคนอื่นน่าจะเข้าใจเวอร์ชันนั้นได้ง่ายกว่าที่เวอร์ชันที่ผมคิดในใจอะไรประมาณนั้นครับซึ่งก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากเล่าได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะมาลองในคลิปเนี่ยครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Infinity ครับ ใช่แล้วครับ เป็น Infinity ตัวเดียวกันกับที่ทุกคนเข้าใจว่ามันคือปริมาณที่มากแบบกอไก่ล้านตัวก็ไม่สามารถอธิบายความมากของ Infinity ได้เลยครับแต่ประเด็นตอนเนี้ย Infinity ในปัจจุบันเนี่ยครับมันไม่ใช่เวอร์ชั่นแบบที่นักปราชญ์ต่างๆเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วเขาคิดกันนะครับ แล้วมันมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเกี่ยวกับ Infinity ตัวนี้แหละว่าสรุปแล้วมันยังไงอาการมันยังไงแล้วมันควรจะหมายความว่ายังไงครับผมขอเริ่มต้นเรื่องราวจากนักปราชญ์คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าซีโนคนนี้ครับเป็นคนที่คิดอะไรต่างๆมากมายเลยแล้วหนึ่งในนั้นน่ะเขาก็คิดเรื่องของ Infinity ด้วยเช่นกัน เขามีมุมมองเกี่ยวกับ Infinity ประมาณนี้ครับว่าสมมุตินะผมยืนอยู่ที่จุดหนึ่งแล้วผมต้องการเดินทางไปยังอีกจุดหนึ่งครับสมมุติว่าเป็นจุด A และจุด B แล้วกันนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเดินทางไปครึ่งหนึ่งของระยะทางระหว่างจุด A และจุด B แล้วนั่นแปลว่าผมยังเหลือระยะทางอีกครึ่งหนึ่งที่ต้องเดินต่อไปจนถึงจุด B ใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าถ้าผมเดินต่ออีกระยะทางอีกครึ่งหนึ่งของระยะทางที่เหลืออยู่ผมก็ยังเหลือระยะทางอีกครึ่งหนึ่งของระยะทางที่เหลือให้เดินต่อไปถึงจุด B อยู่ดีถ้าเกิดผมซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือผมก็เดินต่อด้วยระยะทางอีกครึ่งหนึ่งของระยะทางที่เหลือมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ยังจะเหลือระยะทางอีกครึ่งหนึ่งของระยะทางที่ยังเหลืออยู่อีกให้ผมต้องเดินต่อไปจนถึงจุด B ให้ได้ นั่นแปลว่าถ้ากระบวนการเนี้ยดำเนินการไปต่อเรื่อยๆแบบนี้มันดูเหมือนไม่มีวี่แววว่ามันจะสิ้นสุดเลยนะนั่นแปลว่าผมจะไม่สามารถเดินทางไปยังจุด B ได้เลยหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดคิดเอาตามลอจิกที่ซีโน่ได้ตั้งไว้เนี่ยครับมันก็ดูเหมือนสมเหตุสมผลใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเดินทางมาครึ่งหนึ่งของระยะทางที่เหลืออยู่แล้ว มันก็ยังจะเหลือระยะทางอีกครึ่งหนึ่งอยู่เสมอให้เราต้องเดินต่ออยู่ดีถึงแม้ว่าระยะทางที่เหลืออยู่นั้นมันจะสั้นแค่ไหนก็ตามนะครับแต่มันยังเหลืออยู่ดีมันเลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วเราไม่มีทางเดินไปถึงได้เลยเหรอในจุด B ตรงนั้นซึ่งสิ่งที่ดูเหมือนว่ามันจะจริงในแง่ทางความคิดใช่ไหมครับว่ามันถ้าเกิดตามลอจิกเนี้ยมันต้องผ่านไปอินฟินิตี้รอบเลยนะกว่าเราจะสามารถเดินทางไปยังจุด B ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากจุด A ไปยังจุด B อ่ะเราสามารถเดินเราสามารถวิ่งเราสามารถคลานยังไงมันก็ไปถึงจุด B ได้เสมอเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเราที่บอกว่าถูกเมื่อกี้ที่ซีโน่คิดเนี่ยมันยังถูกอยู่ไหมเพราะในเซนส์เนี้ยมันในแง่ของการเคลื่อนที่ในชีวิตจริงอะเรายังสามารถเดินจากจุด A ไปยังจุด B ได้เสมอเลยสิ่งเนี้ยมันเลยถูกเรียกว่าเป็น paradox ครับชื่อไทยมันจะแปลว่าเป็นปฏิทัดครับมันก็คือเหมือนอาการประมาณว่าในแง่มุมหนึ่งตัวเนี้ยมันอาจจะถูกในแง่มุมหนึ่งตัวเนี้ยมันอาจจะผิดจาก paradox ตัวเนี้ยครับเลยทำให้ Zeno เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นแล้วว่า
เขาได้นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับ Infinity ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันในตัวมันเองด้วยซึ่งสมัยก่อนนั้นน่ะความเข้าใจเกี่ยวกับ Infinity นั้นยังมีไม่มากเท่าสมัยนี้ครับแล้วในยุคนั้นน่ะดันเป็นยุคเดียวกันกับนักปราชญ์ชื่อดังนามว่าอริสโตเติลครับเมื่อเรื่องร้อนไปถึงหูของอริสโตเติลผู้ยิ่งใหญ่เขาได้มาเคลียร์ให้ทุกอย่างได้จบสิ้นเลยครับบอกว่าสิ่งที่ซีโน่ได้เสนอมานั้นแล้วมันเกิดข้อขัดแย้งเกิดขึ้นเช่นนั้นแล้วเป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว Infinity ที่ซีโน่พูดถึงนั้นน่ะมันไม่มีอยู่จริงโดยอย่างนี้ครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าอริสโตเติลเนี่ยมีพื้นเพความเชื่อเดิมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่สามารถแบ่งแยกออกมาได้เป็น Infinity ครั้งแบบการแบ่งครั้งนั้นมันต้องมีอย่างน้อยจุดจบสักที่หนึ่งซึ่งอริสโตเติลเนี่ยได้ให้จุดนั้นเรียกว่าเป็นอะตอมครับซึ่งก็คืออะตอมชนะกันไม่ใช่อะตอมที่เป็นอะตอมเหมือนในธาตุต่างๆประมาณนี้ครับทีเนี้ยด้วยบริบทความคิดของอริสโตเติลที่เป็นแบบเนี้ยครับเขาเลยมองว่าสิ่งที่ซีโน่กำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเกิดขึ้นเพราะว่าระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B นั้นมันเป็นระยะทางที่จำกัดนั้นในความจำกัดนั้นเองมันไม่สามารถถูกแบ่งครึ่งไปได้เรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบนั้นทำให้สิ่งที่ซีโน่กำลังเจออยู่นั้นว่าต้องพยายามเดินทางด้วยระยะทางอีกครึ่งหนึ่งของระยะทางที่เหลืออยู่เนี่ยมันเลยดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าระยะทางมันไม่ได้แบ่งได้ขนาดนั้นไม่ช้าก็เร็วเราจะแบ่งไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นอะตอมของระยะทางและเมื่อนั้น process ที่ดูเหมือนว่าจะเป็น infinity ครั้งก็จะสิ้นสุดลงนั่นเองครับโดยเหตุนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ซีโน่พยายามทำนั่นคือการพยายามยัดเยียดความเป็น infinity เข้ามาในกระบวนการแบ่งระยะทางที่ยังเหลืออยู่ออกมาเป็นอีกครึ่งหนึ่งเสมอซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดสำหรับซีโน่ละกันในมุมมองของอริสโตเติลมากกว่านั้นอริสโตเติลเนี่ยครับก็ได้บอกกับชาวโลกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอินฟินิตี้ที่เราเข้าใจกันอยู่นะตอนเนี้ยมันสามารถแบ่งออกมาได้เป็น2ประเภทย่อยๆนะประเภทแรกคือ actual infinity หรือ complete infinity เป็น infinity ที่ไม่ขึ้นกับเวลาไม่ขึ้นกับกระบวนการใดๆเป็น infinity ที่แท้ทรูไม่ว่าเราจะมองจากบริบทไหนก็ตาม infinity ตัวนี้จะคือ infinity ที่แทนความไม่สิ้นสุดและในอีกประเภทหนึ่งของ infinity ก็คือ potential infinity ตัว potential infinity นี้หมายความว่าที่ระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่ infinity มันจะเป็นแค่ค่าจำกัดค่าหนึ่งเหมือนอย่างสมมตินะครับเรากำลังนับเลขตั้งแต่1 2 3ไปเรื่อยๆทุกจังหวะที่เรานับนะครับเลขที่เรานับออกมานั้นจะเป็นค่าที่จำกัดแต่ถ้าเกิดว่าเรานับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันจะเป็นการนับไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับสิ่งเนี้ยเราเรียกว่าเป็น potential infinity ซึ่งถ้าเกิดเราพูดใหม่เกี่ยวกับประเด็นของ Zeno paradox นะครับมันจะหมายความว่า Zeno เนี่ยยังมีความเข้าใจใน infinity ไม่มากพอเพราะยังมีความสลับสับสนระหว่าง potential กับ actual infinity อยู่พยายามจะแบ่งความเป็น actual infinity ซึ่งมันแบ่งไม่ได้แล้วก็ไปใช้ในการทำซ้ำๆใน process ของการแบ่งครึ่งระยะทางที่เหลืออยู่ซึ่งมันดูเหมือนว่าเป็น potential infinity ซะมากกว่าแต่มันก็ไม่ใช่ infinity ซะทีเดียวเพราะว่าแบ่งไปสุดท้ายแล้วมันจะได้เป็นอะตอมซึ่งเป็นค่าจำกัดแล้วการแบ่งเหล่านั้นเนี่ยครับไปจนถึงค่าจำกัดเหล่านั้นเมื่อเรารวมระยะทางที่มีค่าจำกัดเหล่านั้นเข้าด้วยกันมันก็กลายเป็นระยะทางที่มีจำกัดอยู่ดีนั่นแปลว่าท้ายที่สุดแล้วการเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอไม่มี paradox ใดๆเกิดขึ้นประมาณนี้ครับจากตรงนี้ผมขอวกกลับมาสักเล็กน้อยนะครับอยากจะมาสอบถามคุณผู้ฟังทุกคนครับว่ามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นของ Zeno paradox ตัวนี้บ้างคุณเชื่อใครมากกว่ากันระหว่าง Zeno กับ Aristotle ใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิดหรือว่าถูกทั้งคู่ผิดทั้งคู่
อันนี้สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับผมจะยังไม่เฉลยนะตอนนี้แล้วขอเก็บไปเล่าในคลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ